คุณรู้ตัวไหมว่าเป็นคนหน้ามองเวลากินคุณมันเสียมารยาทค่อยๆกินก่อนค่อยพูดเดี๋ยวติดคอนั้นผมก็จะบอกคุณว่าคุณอะเสียมารยาทที่มานั่งจ้องคนอื่นกินอยู่ได้คุณรู้ไหมว่าผมอะติดใจการกินของคุณตั้งแต่ก่อนหน้านี้ละตอนที่ทอเลิกปากกันเหรอครับนี่คุณลมถ้าจะว่าผมว่ามูมามอะก็พูดตรงๆก็ได้ไม่เห็นต้องพูดมาอ้อมค้อมแบบนี้ไม่ใช่ก่อนหน้านั้นอีกก่อนหน้านั้นกินสิเย็นหมดนะคุณท่าทางจะประสาทแล้วงั้นมั้งครับกินนี่ด้วยสินี่ถ้ามีอะไรจะถามผมอ่ะก็ถามมาได้นะคือผมไม่แน่ใจว่ามันควรถามไหมครับลองถามดูก่อนสิครับคุณลมถูกบังคับให้แต่งงานหรือเปล่าครับอะไรทำให้คุณคิดอย่างนั้นล่ะครับทุกอย่างที่คุณทำไงแต่ว่าถ้าคุณไม่อยากตอบก็ไม่เป็นไรนะครับพูดตอนนี้เลยได้ไหมบอกเขาไปให้หมดคุณอาจจะสัมผัสได้ว่ามีอะไรบางอย่างระหว่างผมกับยี่หว่าครับแต่ไม่หรอกครับผมไม่ได้โดนบังคับให้แต่งงานผมเต็มใจจะแต่งกับยี่หว่าจริงๆไม่ได้ไอ้ลมมึงจะทำทุกอย่างพังไม่ได้ก็นั่นน่ะสิครับผมก็ถามอะไรไม่รู้เนาะมันจะเป็นแบบนั้นไปได้ไงผมขอโทษนะขอโทษผมทำไมครับผมต่างหากที่จะต้องขอโทษคุณลมคือผมทำได้โง่ๆขอโทษสิต้องขอโทษต้องขอโทษในหลายๆเรื่องเลยว่าเรากินกันต่อดีกว่านะครับน้องพี่ขอเบียร์แก้วนึงใช่